ผมจะมาพาท่านไปขุนเจ้าวิมอัลตร้านะครับวิมอัลตร้าที่เราคุ้นเคยเนี่ยนะครับพยายามจะรีดมันออกมาให้ได้มากที่สุดว่าทำยังไงนะครับคือนอกจากที่เราจะไปซื้อแดกข้างนอกนะมาเพิ่มแดกให้มันจะซื้อแดกที่ดีกว่าแดกในตัวมันแล้วก็ต่อดิจิตอลเอาอันนั้นก็เป็นเวหนึ่งที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้นะหรือว่ามีอะไรที่เราจะทำกับมันได้กันตัวนี้ภาคจ่ายไฟบิวอินในตัวทำอะไรเล่นอะไรกับภาคจ่ายไฟมากไม่ได้นะแต่ถ้าท่านผู้ชมคิดว่ายังไม่อยากต่อแดกข้างนอกอยากจะดูซิว่ามันมีวิธีที่จะรีดเค้นคุณภาพของมันออกมาได้มากที่สุดเนี่ยนะครับจะต้องทำยังไงนะมีเวอะไรบ้างเวหนึ่งผมมาแนะนำนะจ่าย 6,000 บาทเปลี่ยนสายไฟ AC นี่คือสายไฟ AC ที่มันมากับ Vim Ultra เนี่ยมันก็คือสายไฟปกติสายไฟมาตรฐานทั่วๆไปที่เขาแถมมานะครับก็เป็นสายไฟ2ขาขั้วต่อเป็นเขาเรียกว่า C7 นะขั้วต่อเลข8 2ขาเนี้ยนะขาก็ขากลมๆเงี้ยสายก็เส้นเท่านี้นะครับคือเป็นสายไฟที่คือผมยืนยันว่าสายที่เขาให้มาได้มาตรฐานคุณภาพเป็นสายคุณภาพดีที่พวกนี้สามารถใช้งานได้โดยแบบว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าสายไฟจะร้อนหรือว่าสายไฟจะมีอาการแบบขาดในไฟไหม้ใช้แล้วร้อนอะไรเงี้ยไม่มีปัญหานี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพเสียงแล้วเนี่ยนะครับทั้งฝั่งคนเล่นไฮไฟเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับสายไฟ AC เข้าเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องอะไรก็ตามเครื่องเล่น Preamp Power Amp หรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นคนเล่นเครื่องเสียงครับคนเล่นเครื่องเสียงไฮไฟเนี่ยก่อนหน้านี้ต้องบอกย้อนเวลากลับไปก่อนนั้นเนี่ยนานๆ20-30 ปีเนี่ยสายไฟเนี่ยอาจจะหลายๆคนอาจจะมองข้ามอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญท่านผู้ชมลองไปดูได้เลยเครื่องเสียงยุคเก่าๆเนี่ยจะเป็นสายไฟแบบติดตายมากับตัวเลยไม่ว่าจะเป็น NAD หรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่ง High End ก็มักจะเป็นสายไฟโอเคถ้าเป็น High End มันจะเส้นโตหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ออกแบบให้เปลี่ยนสายอะไรได้ไม่ให้อัปเกรดอะไรได้คือเป็นติดตายมากับเครื่องเลยนะครับน้อยยี่ห้อมากๆนะครับต้องจะแพงมากๆที่เขาจะออกแบบให้สายไฟมันถอดได้เพื่อที่เราจะเปลี่ยนสายหรือว่าอัปเกรดสายได้นะครับแต่มายุคผมจำไม่ได้จริงว่ายุคไหนแต่ว่ามันมีมาถึงยุคหนึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ผู้คนในวงการไฮไฟเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญกับสายไฟ AC มากขึ้นท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าเสียงที่เวลาเราเล่นเครื่องเล่นหรืออะไรก็ตามหรือว่าต่อออกแอมออกอะไรเนี่ยคือเรามักจะคิดว่างี้เดี๋ยวผมจะนึกภาพให้ตามเรามักจะคิดว่าสัญญาณเอาต์พุตที่เราฟังจากเครื่องเล่นซีดีหรือว่าเราฟังจากแดกเนี่ยมันคือสัญญาณอินพุตที่ถูกเอาไปขยายถูกไหมครับเนี่ยไอ้นั่นคือในนิยามที่เราคิดถึงแต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเสียงที่เราฟังไม่ว่าจะเป็นแดกไปเข้าแอมหรือว่าเครื่องเล่นซีดีไปเข้าแอมหรือว่าจากแอมไปที่ลำโพงสัญญาณเอาต์พุตครับมันไม่ใช่สัญญาณที่มาจากอินพุตโดยตรงท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะสัญญาณเอาต์พุตไม่ว่าจะเป็นแอมหรือเป็นปรีแอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันคือไฟเลี้ยงมันคือไฟเลี้ยงที่อยู่ในเครื่องนั้นมันคือไฟเลี้ยงบวกลบที่อยู่ในเครื่องนั้นที่ถูกสั่งให้ปล่อยออกไปในช่วงจังหวะเวลาในช่วงของคาบเวลาในระดับสัญญาณตามที่ Input มันสั่งคือ Input จะเป็นตัวพอมันเข้าไปในวงจรปุ๊บเนี่ยหลักการทำงานของ Amplifier หรือของการขยายเสียงเนี่ยคือถ้าในความรู้สึกเรามันคือเอาสัญญาณ Input เข้าไปแล้วมันก็เอาสัญญาณ Input นั้นเอาไปแล้วก็ไปขยายให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ออกไปทาง Output ถูกไหมครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับสัญญาณที่วิ่งเข้าไปนะมันแค่ไปสั่งอุปกรณ์ Solid State ไปสั่งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในว่า Output เนี่ยคุณควรจะปล่อยไฟเลี้ยงบวกลบออกไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเสียงที่เราฟังอยู่คือเสียงของไฟเลี้ยงนะครับคือเสียงของภาคจ่ายไฟเพราะฉะนั้นภาคจ่ายไฟในเครื่องเสียงทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นsmall signal หรือว่าเป็นสัญญาณแรงๆที่จะออกไปขับลำโพงเนี่ยมันคือเสียงของ power supply เราต้องเข้าใจตรงกันตรงนี้ก่อนมันคือเสียงของ power supply นั้นเนี่ยจะมาดีแค่ไหนสะอาดไหมนิ่งไหมจ่ายกระแสต่อเนื่องได้ดีไหมนะครับมันก็จะมาจากไฟที่วิ่งเข้ามาคือหลายๆท่านอาจจะตอนนี้อาจจะเคยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่เปลี่ยนสายไฟเนี่ยแค่เมตรเดียว2เมตรเนี่ยแต่สายไฟที่บ้านผมไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะสายไฟที่บ้านผมก็บ้านสร้างมายังไงก็ใช้ไฟแบบนั้นนะครับหรือว่าการไฟฟ้าเขาเดินสายอลูมิเนียม
แล้วคุณบอกคุณมาเปลี่ยนสายทองแดงอย่างดีเลยแค่2 เมตรแต่ที่เขาเดินมามันเป็นสายอลูมิเนียมนะเขาเดินมาเป็นกิโลมาเป็น10 กิโลนะแล้วสายไฟที่เข้าบ้านผมก็สายที่การไฟฟ้าเดินมานั่นแหละนะครับแต่ก่อนผมก็คิดแบบนี้ท่านผู้ชมแต่เครื่องเสียงมันเป็นอะไรที่แปลกคุณมาเปลี่ยนท่อนเดียวมันสามารถเปลี่ยนเสียงทั้งเครื่องได้ส่วนจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนในแง่ดีหรือแง่ลบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้มีคนมาถามในกลุ่มถามตอบปัญหากับ AV จากไกด์ว่านะครับว่าอยากจะเปลี่ยนสายไฟ AC ของเครื่องเสียงวิมสักรุ่นหนึ่งผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะเนี่ยวิมทุกเครื่องเขาจะให้สายอย่างเงี้ยสายแบบธรรมดาสายแบบเบสิกที่สุดคือคุณเสียบได้ไฟไม่ช็อตไฟไม่ไหม้แต่เรื่องของเสียงเนี่ยมันอาจจะธรรมดาเป็นนิดนึงสำหรับคนที่เล่นเครื่องเสียงแล้วรู้สึกว่าสายไฟมีผลกับการอัปเกรดเสียงใครในที่เนี้ยที่เล่นอยู่ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับส่วนคนอย่างที่ผมบอกคนที่ไม่เชื่อลองเปิดใจสักนิดนะยังไม่ต้องเชื่อวันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าไม่อยากเชื่อเลยค้านสุดๆปิดคลิปนี้ไปปิดคลิปนี้ไม่ต้องดูนะไม่ต้องดูผมหัวเด็ดตีนขาดผมคิดว่าสายไฟเดิมๆก็ดีอยู่แล้วเปลี่ยนทำไมเปลืองเงินมาหลอกขายกันก็ปิดคลิปนี้ไปนะครับแต่คนที่พร้อมจะเปิดใจลองตามกันไปดูแล้วลองใช้วิจารณญาณของท่านดูว่ามันมีเหตุมีผลไหมบางอย่างผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ผมก็ยังตอบไม่ถูกนะว่าสายไฟมาจากโรงงาน 30-40 เมตรมาเป็นกิโลเนี่ยแล้วก็เนี่ยบ้านผมก็เหมือนกันบ้านผมก็เดินสายไฟมาจากตอนที่ก่อสร้างเขาทำนะไม่รู้30 กว่าปีแล้วบ้านหลังเนี้ยก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนสายไฟนะบอกเลยไม่ได้ไปเปลี่ยนสายไฟผมเปลี่ยนแค่หัวปลั๊กให้มันดีหน่อยให้มันแบบเสียบแล้วมันแน่นหนาเดี๋ยวมาฟังกันว่าการเปลี่ยนสายไฟ AC ให้ Vim Ultra เนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่าฟังกันสดๆตรงนี้แหละนะครับมีไม่มีก็แล้วแต่ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมนะเนี่ย Vim Ultra อยู่หน้าผมแล้วเดี๋ยวผมจะถอดสายไฟอันนี้ออกก่อนคือจะให้ฟังเดิมๆก่อนแล้วกันนะจะให้ฟังเดิมๆว่าเสียงเนี้ยประมาณเนี้ยจริงๆแล้วมันโอเคละจริงๆที่ผ่านมาเวลาผมรีวิวผมก็ใช้สายไฟเดิมนะผมก็ใช้สายไฟที่เขาแถมมาเนี่ยเส้นนี้แหละเพราะว่าเวลารีวิวเนี่ยผมไม่ก็ใช้อะไรเดิมๆก่อนนะถ้าคุณภาพมันได้อยู่เนี่ยผมจะใช้เดิมเนี่ยนะครับเนี่ยสายไฟเดิมนะเนี่ยเสียบเข้ากับ Vim Ultra เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรไฟไม่ช็อตนะได้ตามมาตรฐานมอก.ทุกอย่างนะแล้วก็วันนี้ด้วยความที่ไม่อยากให้มีตัวแปรเยอะผมจะใช้เนี่ยปลั๊กรางธรรมดาของ Panasonic คือปลั๊กรางคุณภาพดีอันอย่างเงี้ยเป็นหลักเลยคือที่ใช้ปลั๊กรางนี่ไม่ใช่เพราะอะไรไอ้ปลั๊กตัวเนี้ยมันรองรับทั้งขั้วแบน US แล้วก็รองรับทั้งขั้วไทยๆแบบนี้ผมจะได้ไม่ต้องไปใส่ตัวแปลงเดี๋ยวมันจะมีประเด็นเรื่องว่าตัวแปลงดีไม่ดีอีกเพราะฉะนั้นไอ้ปลั๊กตัวเนี้ยตัวเดียวแล้วก็ Panasonic เป็นปลั๊กมาตรฐานคุณภาพดีอยู่แล้วนะครับก่อนจะให้ฟังเนี่ยผมขออธิบายก่อนว่าวันนี้เนี่ยสายที่ผมจะให้ฟังเทียบกับสายที่แถมมาเนี่ยนะครับมันคือสายอะไรนะเพราะเดี๋ยวตอนเราฟังเทียบผมจะไม่อธิบายเพิ่มแล้วจะให้ฟังอย่างเดียวเลยอะไรอย่างนี้นะครับตอนที่มีท่านผู้ชมมาถามเรื่องสายอัปเกรดของเครื่องเสียงวิมนะครับก็ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ช่วงเนี้ยผมไม่ได้ลองใช้สายอัปเกรดของยี่ห้อไหนนอกจากอันเนี้ยนอกจากคือไม่ได้ลองนะนอกจากตัวนี้คือสายของชุนยตะนะครับชุนยตะรีเสิร์ชรุ่น Venom V14 ตอนนี้เดโค2000ทำราคาโปรโมชั่นอยู่2 เมตรเนี่ย 6,000 บาทประมาณเมตรครึ่งหรือ2 เมตรนี่แหละเนี่ยท่านผู้ชม2 เมตรมั้งนะครับ2 เมตรนะเนี่ยก็ทำราคาอยู่ที่ 6,000 บาทขั้วต่อเนี่ยก็เป็นเนี่ย C7 นะครับแล้วก็เป็นขั้ว2ขาเนี่ย US band ขาแบนเนี่ยขั้วเนี่ยคือสายชุนยตะ Venom V14 ถ้าท่านผู้ชมดูจากสรีระของมันเนี่ยโอเคตรงเนี้ยขั้วต่อนี้ต้องมาตรฐานแล้วต้องเท่ากันเพื่อให้มันใช้งานแบบเสียบเข้าเครื่องได้ใช่ไหมแต่จะสังเกตว่าสายไฟมันจะใหญ่กว่ากันเยอะนะขนาดสายนะครับให้ดูชัดๆก่อนที่จะไปว่ากันในรายละเอียดดีเทลนะชุนยตะรีเสิร์ชเห็นไหมนะชุนยตะรีเสิร์ชนะครับเห็นชัดๆชุนยตะรีเสิร์ชนะครับมีข้อมูลอะไรอีกเพราะเงินมันเป็นตัวพิมพ์อย่างเงี้ยดูยากหน่อยนะเดี๋ยวผมอ่านดูซิเห็นไหมเป็นเครื่องหมายได้ UL นะ Standard UL ขนาดเดี๋ยวนะมองไม่เห็น14 AWG ใช่ไหม
14 AWG นะใหญ่นะค่อนข้างใหญ่นะครับสายเบอร์14นะครับ14 AWG เป็นมาตรฐานอเมริกันไวเกตนะครับประมาณนี้นะเรตติ้งโน่นนี่นั่น300โวลต์50องศาโน่นนี่นั่นนะครับตามนี้ให้เห็นตามนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมเสียบเดี๋ยวขอพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับไอ้เจ้าสายตัวนี้ก่อนไอ้สายที่หน้าตาดูธรรมดาแค่เส้นใหญ่ขึ้นนะแล้วก็หัวก็ไม่ได้วิลิสมาหลาอะไรหัวก็เป็นหัวโมมาจากโรงงานเนี่ยครับเนี่ยหัวเป็นหัวโมมาจากโรงงานแต่เป็นสายมีแบรนด์แล้วขายตั้ง 6,000 บาทเนี่ยไปรู้จักมันก่อนนะว่ามันทำไมมันถึงเป็นสายมีแบรนด์แล้วทำไมมันถึงขายราคานี้นะครับเรามารู้จักกันไปทำความรู้จักกันหน่อยเราเห็นหน้าตาเฉพาะสายเนี่ยบอกอะไรไม่ได้เพราะสายมันก็ทึบมาหมดใช่ไหมมองไม่เห็นอะไรเลยไปดูกันก่อนว่าไอ้สายรุ่นเนี้ยมันมีดีอะไรทำไมมันถึงมาในแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกอย่างชุนยตะรีเสิร์ชนะครับก่อนอื่นเลยไอ้สายตัวเนี้ยเป็นสายที่เขาทำออกมาเนี่ยมีหลายขั้วต่อมากๆพูดง่ายว่ารองรับสำหรับอุปกรณ์พวกมัลติมีเดียอะไรต่างๆนะนี่หัวที่เขามีทั้งหมดนะครับเนี่ย IEC 3 ขาไอ้ขั้วนี้เขาเรียกว่าขั้ว45 3 ขานะครับ IEC นี่เขาเรียกว่า43นะเนี่ย43ตัวนี้43 45 C7P C7 เมื่อกี้ที่ใช้ใน Vim Ultra แล้วก็เครื่องเสียงหลายๆรุ่นนะคือ C7 นะส่วน C7P คือ C7 แบบมีขั้ว C7 Polarity นะหรือ C7 Pro นี่แหละนะครับสังเกตว่ามันจะมีท่านผู้ชมไปดูพวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กหลายๆตัวเนี่ยมันจะฟิกขาตรงนี้มานะมันจะฟิกขาตรงนี้มาข้างหนึ่งเป็นกลมข้างหนึ่งเป็นเหลี่ยมอันนี้เรียกว่า C7P นะครับซึ่งไอสายชุนยตะ Venom V14 รุ่นนี้ก็มีให้เลือกนะพูดง่ายตรงท้ายนะครับตรงท้ายที่จะเข้าเครื่องมีทั้ง C5 C7 C7P C13 นะ C5 C7 C7P C13 นะIEC 3 ขามันเรียกว่า C13 นะครับส่วนตรงปลายถ้าเป็น C5 3 ขาตรงปลายมันก็จะเป็น3ขาเห็นไหมนะครับถ้าเป็น C7 ตรงปลายมันก็จะเป็น2ขาถ้าเป็น C7P ตรงปลายเนี่ยมันจะเป็น2ขาแต่ขาหนึ่งมันจะใหญ่กว่าเพราะมันจะกำหนดเลยว่าขานี้เป็นไลน์หรือเป็นนิวทรัลนะครับเนี่ยเห็นไหม C7 เนี่ยตรงปลายจะเท่ากันถ้าเป็นขา US นะครับเนี่ยตรงปลายมันจะเท่ากันเลยคือเสียบสลับได้นะไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ตรงฝั่งนี้ก็เสียบสลับได้แต่ถ้าเป็น C7P มันจะฟิกขาข้างนี้ข้างนึงจะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมแล้วก็ทางฝั่งตัวผู้เนี่ยมันจะมีเนี่ยมันจะขาหนึ่งมันจะบานออกตรงปลายเห็นไหมเห็นใช่ไหมนะครับอันนี้มันแนะนำเฉยๆว่าเขามีขั้วต่อแบบไหนบ้างนะซึ่งก็เน้นพวกอุปกรณ์มัลติมีเดียแหละที่จะมีขาแปลกๆแบบนี้นะครับหรือว่าเครื่องเสียงปกติก็ใช้ได้ที่เป็น IEC 3 ขานะครับก็เบื้องต้นเนี่ยสายรุ่นนี้น่าสนใจยังไงนะครับก่อนอื่นเลยดีไซน์จากประสบการณ์25 ปีนะครับทั้งประสบการณ์ในการใช้งานแล้วก็ทาง scientific innovation ด้วยนะครับชุนยตะรีเสิร์ชเป็นแบรนด์ที่พยายามจะขายพาเทนต์นะขายสิทธิบัตรว่าเขามีสิทธิบัตรโน่นนี่นั่นผมจะเน้นเฉพาะส่วนที่น่าสนใจก็แล้วกันนะผมจะเน้นเฉพาะส่วนที่น่าสนใจว่ามันมีอะไรบ้างมันมีเยอะท่านผู้ชมไปตามอ่านได้ในเว็บของเขานะก่อนอื่นเลยเขาบอกว่ามันมีขั้วต่อหลากหลายรูปแบบอย่างที่ผมบอกไปนะแล้วก็ได้ editor choice นะครับจาก The Absolute Sound โน่นนี่นั่นอันนี้ไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะบางคนก็ไม่ได้ให้ความเชื่อถืออะไรมากมายนะครับก็แล้วแต่นี่เขาก็บอกว่าแอปพลิเคชันก็ใช้ได้กับเครื่องสารพัดรูปแบบนะนู่นนี่นั่นใช้ได้หมดเลยนะครับก่อนอื่นเลยตัวเนี้ยเป็นสายที่มีเทคโนโลยี DTDC นะครับ Dynamic Transient Current Delivery คือเขาจะพูดว่าสายของเขาเนี่ยออกแบบขึ้นมาเพื่อให้ความสำคัญกับเรื่องของDT ก็คือ Dynamic Transient คือสามารถตอบสนองสัญญาณฉับพลันได้อย่างทันท่วงทีนั่นหมายความว่ากระแสไฟที่วิ่งเข้าไปในสายเนี่ยจากต้นจนถึงปลายเนี่ยมันจะต้องไม่อั้นนะครับ Current Delivery คือ DC ก็คือความหมายเดียวกันคือสามารถจ่ายกระแสจากต้นทางไปยังปลายทางได้อย่างครบไม่มีการอั้นของกระแสไม่มีการอั้นของไม่มีความหน่วงในการถ่ายทอดสปีดของสัญญาณนะครับ
DTDC อันนี้เป็นพื้นฐานเขาเลยนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมสายของเขาจึงต้องใช้เบอร์ใหญ่เป็นเบอร์14 AWG อันนี้คือเหตุผลแรกนะครับอันนี้ผมอธิบายให้ที่เขาพูดเนี่ย instantaneous current ก็คือการจ่ายกระแสฉับพลันชุนยตะรีเสิร์ชจะให้ความสำคัญตรงนี้มากนะครับไม่ใช่ว่าเสียงอิ่มหนาแต่เสียบเข้าไปแล้วอั้นอืดๆบวมๆนะชุนยตะจะไม่เอานะจะบอกว่าจะต้องเร็วนะจะต้องส่งได้เร็วส่วนตัวนำไฟฟ้านะครับข้างในเนี่ยมันจะเป็นทองแดงเราจะคุ้นชินกับคำว่า OFC ใช่ไหมทองแดงปลอดออกซิเจนนะออกซิเจนฟรีคอปเปอร์แต่ชุนยตะรีเสิร์ชเขาใช้คำว่า OFE มันย่อมาจากออกซิเจนฟรีอิเล็กโทรไลต์ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าโดยลึกๆแล้วมันหมายความว่าไงนะครับแต่เนี่ยชุนยตะเขาจะใช้ OFE alloy 101อะไรของเขานะก็เป็น highest grade of copper นะความบริสุทธิ์อย่างต่ำนะเขาบอกความบริสุทธิ์ขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ 99.99% นะเนี่ยความบริสุทธิ์ขั้นต่ำ 99.99% แม้กระทั่งในสายราคาประหยัดที่สุดของเขารุ่นนี้นะครับนะออกซิเจนฟรีอิเล็กโทรไลติกนะมันเป็นความหมายดีกว่าครับว่าออกซิเจนฟรี high conductivity อะไรอย่างเงี้ยนะครับ C10100 is only grade of copper that come with a written certification of purity ก็คือเขาใช้ทองแดงเกรดนี้พยายามจะคุยอย่างนี้นะครับ audiophile connector ตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้คอนเนคเตอร์เหมือนรุ่นพี่ๆแต่ว่าเขาบอกว่านี่เขาตอนที่เขามาเมืองไทยเขาบอกว่าการเข้าสายตรงนี้นะแต่เขาไม่ได้ผ่าให้ดูนะถ้าใครคิดว่าอยากจะผ่าก็ไปลองผ่าดูเขาบอกว่าเนี่ยบอกว่าวิธีการข้างในนะครับโมข้างในเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นสายถูกๆอย่างพวกสายแถมสายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าข้างในบางทีมันไม่ได้บัดกรีไม่ได้เลยก็คือเอาไปแปะไว้กับขั้วต่อแล้วก็ฉีดโมตรงเนี้ยทับเข้าไปเฉยๆพูดง่ายว่าการเชื่อมต่อเนี่ยแม้ว่าจะใช้เป็นหัวแบบโมเงี้ยเขาบอกของเขามีการทั้งบัดกรีทั้งอะไรพวกนี้แน่นหนากว่าสายแถมทั่วๆไปนะซึ่งอันนี้ก็ผมไม่รู้จะพิสูจน์ไงนอกจากผ่าสายนะไม่รู้ตัวแทนจำหน่ายเขายอมให้ผ่าหรือเปล่าแต่เขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์นะครับวิทยากรจากชุนยตะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าแม้กระทั่งว่าเข้าหัวโมแบบเนี้ยเขาก็ให้ความสำคัญกับการคอนเน็กข้างในอะไรอย่างนี้นะครับนะครับนอกจากใช้สายใหญ่แล้วนี่นะครับแล้วก็มีอะไรอีกกลับไปที่เว็บตรงนี้จะไปไวๆนะไปไวๆอันไหนที่แบบฟุ้งก็จะไปนะเดี๋ยวนะนี่มันของรุ่นเวนอมใช่ไหมแล้วก็มีเทคโนโลยีอะไรวะ audiophile grade connector K-PIP process K-PIP process มันคือ kinetic phase inversion process include 4 day of continuous คือเป็นกระบวนการ burn in สาย dramatic reduce burn in time มันเป็นกระบวนการอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับ K-PIP process นะครับ kinetic phase inversion process ใช้เวลา4 วันนะครับเพื่อลด reduce burn in time and significant improve sonic performance นะครับ delivery a relax and live presentation คือ 1. ไม่ต้องเบิร์นอินนาน 2. ช่วยให้เสียงดีขึ้นให้เสียงมันผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วก็มีความมีชีวิตชีวามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับความยาว 1.75 เมตรครับความยาว 1.75 นะครับเบอร์ 14ตัวนำsolid brass contact นะครับหน้า contact ไม่รู้ว่าข้างในหรือข้างนอกนะเป็นทองเหลืองนะครับแล้วก็หมายถึงตัวขาเนี่ยเป็นทองเหลืองแล้วเคลือบนิกเกิลนะครับเพื่อกันออกไซด์นะครับมีอะไรกันล่ะเขาบอกนี่ตัวน้ำข้างในใช้วิธี crimp and solder connection นี่หมายถึงว่าการเข้าหัวโมไอตัวเนี่ยสายทองแดงข้างในเวลามันเข้าหัวข้างในเนี่ยคือทั้งบีบทั้งบัดกรีเลย crimp ก็คือบีบนะครับ solder ด้วยก็คือบีบด้วยบัดกรีด้วยคือหนีบด้วยบัดกรีด้วยกูพูดง่ายให้มันแน่นหนานะวางเถอะนะโน่นนี่นั่นเนาะโนฮัมโนจบหยุดทฤษฎีมาฟังดีกว่าคราวนี้เนี่ยท่านผู้ชมการฟังตรงนี้ถ้าท่านผู้ชม
จะฟังง่ายๆจากหูฟังแถมของหูฟังหรือว่าฟังจากลำโพงอ่ะก็คงจะทราบดีใช่ไหมว่ามันก็คงจะได้ยินความแตกต่างอาจจะไม่ได้ยินเลยนะว่ามันแตกต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราจะมาเอาง่ายเหมือนผมชวนท่านผู้ชมมาดูว่าสายเส้นหนึ่งอ่ะมันจะ improve ได้แค่ไหนหรือมันจะยังไงจะถ้ามัน improve มันจะ improve อะไรได้บ้างนะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพยายามหาหูฟังที่ดีที่สุดนะหรือชุดเครื่องเสียงที่ดีที่สุดเพื่อจะมาฟังสิ่งที่จะฟังต่อจากนี้ไปนะครับถ้าคุณใช้ลำโพงจากมือถือคุณก็จะไม่ได้ยินอะไรนะครับนะประมาณนี้นะครับก่อนหน้านี้อย่างย้อนกลับไปหน่อยว่าพอมีคนมาถามว่าเนี่ยเครื่องเสียงวิมอัปเกรดอะไรดีก็มีคนมาแนะนำนู่นนี่นั่นนะตั้งแต่ราคาไม่กี่พันบาทเนี่ยก็มีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่าสายไฟราคาถูกๆอ่ะบางทีคือพวกเนี้ยทุกวันเนี้ยเวลาเราเข้าพวกออนไลน์นู่นนี่นั่นเนาะอาลีเอ็กเพรสอะไรเนี้ยถ้ามันจะเห็นว่ามันมีคนขายสายพวกนี้เยอะมากทั้งกลุ่ม DIY ทั้งที่เอามาจากจีนอะไรเงี้ยผมบอกตามตรงว่าผมก็ไม่ทราบว่ามันดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าใครจะลองได้ไม่อยากจ่าย 6,000 ชุนยตะแพงเนี่ยไปดูใน Shopee มาไปดูใน AliExpress มาโอ้โหสายเส้นเบ้อเร่อเลยเนาะหัวต่อแล้วชุบทองอะไรมาด้วยอยากลองได้แต่ผมไม่ลองอะไรที่ผมไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอะมันไม่มีที่มาที่ไปอะคือผมไม่ได้กลัวว่าเสียงไม่ดีผมไม่ได้กลัวว่าเสียงมันจะดีไม่ดีนะท่านผู้ชมผมกลัวไฟไหม้บ้านผมเองอะเคยสั่งเต้าเสียบไฟอะจากจีนอะจากแบรนด์แบบจีนถูกๆอะนะท่านผู้ชมเชื่อไหมวันแรกที่ผมเสียบหัวปลั๊กเข้าไปแล้วดึงขึ้นมาไอ้หน้าเพลทอะมันหลุดตามมาเลยพอมันหลุดไอ้หน้าเพลทของเต้าเสียบมันหลุดตามมาเลยพอมันหลุดตามมาปุ๊บมันทำให้ผมเห็นขั้วข้างในอะมันบางเฉียบเลยผมจากนั้นมาผมเข็ดเลยผมไม่กล้าสั่งอะไรที่เกี่ยวกับระบบไฟที่ไม่มีแบรนด์จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะไปลองผมเปิดโอกาสท่านผู้ชมลองคือที่ผมพูดถึงมันไม่ได้มีแค่ของจีนหรอกมันมีของไทยของอะไรที่เขาพยายาม DIY ให้ดีด้วยแต่ผมก็ไม่สามารถไปการันตีได้ว่าใครดีไม่ดีถูกไหมแต่ไอ้แบรนด์อย่างเงี้ยอย่างชุนยตะหรืออะไรเงี้ยคือถ้ามึงทำให้ไฟไหม้บ้านอ่ะมึงเสียชื่อแน่นึกออกไหมคือยังไม่ต้องพูดถึงว่าเสียงดีไม่ดีอะแต่ถ้าเสียบปุ๊บแล้วนึกออกไหมสมมุติเสียบไปปุ๊บนี่อยู่ดีขาช็อตไฟไหม้ขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ผ่านแน่นอนอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะอันนั้นไม่ต้องพูดแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะไปลองสายไม่มีที่มาที่ไปอะให้ระวังนิดนึงคือถ้าจะลองก็ลองตอนที่คุณนั่งอยู่ด้วยอะอย่าไปแบบโอ้กูจะเสียบเบิร์นไว้ทิ้งไว้ทั้งคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมามีอะไรเกิดขึ้นมันไม่คุ้มเสียนะครับอันนี้บอกกันไว้ก่อนไม่ได้ขู่นะแต่บอกกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะไปฟังกันดีกว่าผมเดี๋ยวตอนฟังเนี่ยผมจะไม่พูดอะไรละนะครับผมจะเสียบแล้วก็ให้ฟังเลยตอนนี้ใครมีหูฟังดีๆเอามาฟังนะผมเปิดจากรูนยิงรูนเลดี้เข้าไปเพราะมันสะดวกตรงนี้นะครับยิงรูนเลดี้เข้าไปที่วิมอัลตร้านะครับใช้สายแถมก่อนวันนี้ผมจะเปิดเพลงอยู่ไม่กี่เพลงมันจะวนไปวนมานี่แหละนะครับเอาเป็นว่าเรามาสนุกกันเรามาเล่นสนุกกันครับไม่รู้ท่านผู้ชมจะสนุกด้วยกับผมเปล่าเราไปฟังวิมอัลตร้าเวอร์ชั่นสายไฟ AC แถมนะครับ
อเวลาเปลี่ยนสายนิดหนึ่งบางคนบอกว่าแค่นี้ก็ฟังดีแล้วนะเนี่ยถ้าคุณซื้อมาจากโรงงานเดิมๆแล้วใช้สายเดิมๆเงี้ยนะคุณก็จะได้เสียงประมาณเมื่อกี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเปลี่ยนสายนะมันมาแล้วมันมาแล้วไปฟังกัน ให้ฟังเท่าๆกันเดี๋ยวจะหาว่าลำเอียงท่านผู้ชมคิดว่ายังไงแต่ผมฟังทั้งนอกรายการแล้วก็ในรายการเนี่ยผมมีคำตอบในใจผมแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยเราให้ลองฟังเป็นเพลงบรรเลงนะเดี๋ยวเราไปลองฟังเพลงร้องบ้างนะเป็นเพลงที่มีเสียงร้องนะมีเสียงเครื่องดนตรีด้วยนะครับเอาไปลองฟังกันเดี๋ยวผมสลับไปใช้สายเดิมนะสายเดิมนะกลับไปใช้สายเดิมนะไปลองฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งคุณวสันต์บอกว่ารายละเอียดเพิ่มขึ้นเสียงหนาขึ้นมีใครได้ยินว่ามันกว้างขึ้นด้วยไหมครับจริงๆตอนที่ผมลองของผมส่วนตัวนะแว็บแรกที่ผมใส่เวนอม V14 เข้าไปโดยเฉพาะเพลงเมื่อกี้นะแว็บแรกที่ได้ยินคือมันกว้างขึ้นแล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่เหลือก็เนี่ยตามที่ท่านผู้ชมได้ยินนะครับคุณสุพจน์อยู่บอกว่าสงัดและแน่นคุณพีพีวาไรตี้บอกว่าเส้น2มิติแบบ 3D รายละเอียดชัดดีกว่าชัดเจนสงัดกว่าเหมือนทุกท่านจะมาในทางเดียวกันนะคือสงัดกว่าผมบอกเลยว่านี่ก็คือจุดเด่นของสายชุนยตะครับคือไม่ว่าคุณจะชอบสายชุนยตะหรือเปล่าแต่โปรดักต์ของชุนยตะใส่ไปแล้วนี่คุณวิเชษบอกว่ารายละเอียดมากขึ้นครับคุณพีซีแมนบอกเปลี่ยนเยอะครับใสสะอาดขึ้นทั้งเครื่องคอร์กีตาร์ผมฟังด้วยหูฟังอินเอียร์ BONL BL01ไปลองฟังเพลงร้องกันนะหลายคนว่าบางทีบรรเลงมันฟังยากฟังเพลงร้องดีกว่าการอัปเกรดสายไฟทำให้สงัดขึ้นนะครับนั่นแหละครับอันนี้ผมเอา1ตัวอย่างที่บอกผมเอา1ตัวอย่างมานะเผื่อบางคนไม่เคยลองหรือเผื่อบางคนแบบเคยฟังคนนั้นคนนี้พูดมาอย่างนั้นอย่างนี้หรือว่าเคยฟังเขาพูดมาแต่ไม่เคยลองกับตัวเองยังไม่มีโอกาสลองกับตัวเองผมเห็นหลายๆคนซื้อวิมไปแล้วใช้สายแถมนะก็แอบเสียดายนิดนึงนะจะให้ลองฟังอีกเพลงนะเป็นเพลงร้องนะครับจากอัลบั้มเดียวกันนะ Test CD5 เมื่อกี้เป็นแค่16 Beat 4.1 นะไปฟังกัน
นี่สายแถมนะสายแถมสายเดิมๆนะสายซีเดิมๆนะ2 นาทีกำลังดีไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะได้เวลาเปลี่ยนสายไฟนะเวลาท่านผู้ชมเทสสายไฟอย่าเสียบ2 เส้นคาไว้แล้วก็เปลี่ยนหลังเครื่องนะท่านผู้ชมทราบไหมว่าการที่เราเสียบสายไฟเส้นหนึ่งคาไว้แล้วปล่อยลอยๆไว้ที่ปลั๊กมันมีผลกับเสียงนะลองเล่นกับตัวเองที่บ้านดูได้เวลาจะถอดสลับเนี่ยต้องถอดทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะอย่าคาไว้ที่ปลั๊กนะครับมันมีผลกับเสียงนะบางคนบางคนถึงขนาดเอาสายไฟไปเสียบไว้ในปลั๊กรางเพื่อเขาเรียกว่าจูนลอยใครที่อยากลองไอ้ตรงเนี้ยไปที่โชว์รูม Audio Excellence ได้นะผมเห็นเฮียเขาเสียบสายไฟเขาบอกว่าจูนลอยคือเสียบเอาไว้เฉยๆนะครับเสียบไว้ที่ปลั๊กรางของเขานะครับเอาไปฟังกัน
2 นาทีเท่าๆกันนะให้ฟัง2 นาทีเท่าๆกันคุณวรัตน์ว่าฟังจากฟังอินเอียร์เบสลงลึกขึ้นเป็นลูกชัดขึ้นเลยครับได้ยินเสียงไรฟันชัดเจนขึ้นเสียงดูมีมิติมากขึ้นเหมือนนักร้องยืนห่างกันมากขึ้นคือมันมีโฟกัสดีขึ้นคือถ้าภาษาผมก็คือว่าคือมันแยกคือว่าไอ้ภาพที่มันเคยเบลอๆเคยมันเหลื่อมๆเบลอๆกันมันเคลียร์มากขึ้นหลายๆท่านใช้คำว่าสงัดขึ้นใช่คือแบล็กกราวด์ที่มันฟุ้งมัวๆในสายแถมนะคือถ้าสายแถมเราไม่เทียบมันแฮปปี้แล้วฟังโอเคแต่พอเทียบปุ๊บเนี่ยคือท่านผู้ชมถ้าวันนี้หลายๆท่านผมเชื่อเลยบางคนดูอยู่ไม่ได้ยินอย่างที่บรรยายกันหลายๆคนเฮ้ยกูไม่เห็นได้ยินเลยไม่เป็นไรเก็บเอาไว้มีโอกาสวันไหนลองไปลองกับตัวเองลองไปลองกับชุดที่บ้านตัวเองผมถึงบอกว่าใครที่ขายสายไฟอะไรพวกนี้ผมอยากจะให้เขามีบริการให้เอาไปลองที่บ้านนะครับให้คนแต่อย่างที่บอกเอาไปลองที่บ้านมันก็ไม่ได้การันตีเพราะว่าหลายคนซิสเต็มยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยอะไรแบบนี้ผมบอกให้เลยนะการที่คุณจะมาเล่นอะไรตรงนี้เมื่อไหร่ที่3เสาหลักของคุณซอสปรีแอมพาวเวอร์แอมมันยังไม่เข้ากันผู้ผิดซอสแอมลำโพงหรือว่าเสาหลักเสาอันที่3ของคุณลำโพงคุณยังเซตอัพไม่ดีคุณยังวางลำโพงซีโซวางห้องคุณยังกล้องชิเป๋งเลยก็อย่าเพิ่งมาเล่นอะไรพวกนี้คุณไปทำ3เสาหลักของคุณให้มันสมบูรณ์ก่อนให้มันดีก่อนให้มันฟังดีก่อนแล้วค่อยมาขยับเล่นพวกนี้ถ้าคุณซื้อวิมแอมหรือวิมอัลตร้าไปเงี้ยแล้วลำโพงคุณยังฟังแหลมแป้นเละเทะอะคูสติกอะไรไม่ได้อยู่แล้วคุณหวังว่าการเปลี่ยนสายไฟเส้นนี้จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นผมบอกเลยไม่ได้ผลเสียตังค์เปล่าคุณต้องพยายามทำให้3เสาหลักของคุณมันโอเคก่อนคือฟังดีประมาณนึงแล้วฟังแล้วแฮปปี้แล้วคุณค่อยมาคิดเล่นพวกนี้อันนี้ผมเตือนไว้เลยนะบางคนคิดว่าสายไฟเส้นเดียวจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างในซิสเต็มกูได้ไม่ได้ครับไม่ได้โดยเฉพาะปัญหาลำโพงอะคูสติกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เลยหรือว่าลำโพงคุณเสียงแหลมเกินไปเสียงไม่ดีนะครับคุณอาจจะไปซื้อลำโพงที่คุณไม่ชอบแล้วคุณคิดว่าการเปลี่ยนสายไฟ1เส้นจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น no ไม่มีทางมันไม่ใช่ยาวิเศษนะครับผมบอกจริงๆ accessory ทุกอย่างมันเอาไว้ enhance หรือว่าทำไอ้ที่มันดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นไปอีกมันคือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายมันไม่ใช่โอ้ยคุณต่อจิ๊กซอว์มายังเละเทะเลยแล้วคุณเอานี่วางลงเป็นรูปเดียวทุกอย่างจะเพอร์เฟกต์ไม่มีทางครับผมไม่มีทางเพราะฉะนั้นสำหรับมือใหม่เริ่มต้นหัดฟังเนี่ยผมถึงมักจะแนะนำให้คุณใช้หูฟังมันง่ายหูฟังไม่ต้องยุ่งกับอะคูสติกเนี่ยคุณจะฝึกฟังได้ดูว่าสายไฟมีผลไหมหรืออะไรเงี้ยให้คุณพยายามหาหูฟังดีๆสักตัวนึงที่คุณชอบใจนะครับหูฟังเนี่ยมันง่ายมันไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอะคูสติกมันลงตัวได้ง่ายกว่าใน3เสาหลักของคุณมันจะลงตัวได้ง่ายกว่าลำโพงเนี่ยคุณต้องมีสกิลในการเซตอัพประมาณหนึ่งคุณจะต้องเลือกลำโพงเป็นถูกไหมคุณจะต้องยุ่งกับเรื่องอะคูสติกบ้างไม่ต้องถึงขั้นทำห้องเป็นจริงเป็นจังหรอกแต่คุณจะต้องสนใจเรื่องพวกนี้บ้างไม่ใช่ลำโพงวางตรงไหนก็ได้ไม่ใช่ลำโพงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับก่อนอื่นเตือนไว้นะอ็อกเซสซอรี่พวกนี้ไม่ได้แก้ปัญหาหลักนะครับมันเอาไว้เสริมมันเอาไว้มันไม่ใช่มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยมันเอาไว้ enhance ให้คุณภาพที่ดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นไปอีกจำคำอันนี้ไว้นะครับไอ้ประเภทซิสเต็มยังไม่ลงตัวอย่าเพิ่งเล่นสายไฟนะบางคนจะเปลี่ยนฟิลอะไร บางคนถามผมพี่เอ็มมีเครื่องกรองไฟเครื่องกรองไฟไม่ได้ช่วยสมมติลำโพงคุณเสียงแหลมปี๊ดปาดเลยหรือว่าอะคูสติกในห้องคุณไม่ดีเนี่ยแล้วเสียงแหลมมันบาดหูมันอะไรใส่เครื่องกรองไฟไม่ได้ช่วยอะไรนะครับหรือเปลี่ยนสายไฟก็ไม่ได้ช่วยอะไรมันอาจจะดีขึ้นนิดเดียวแต่สุดท้ายไอ้ตรงที่บาดหูมันก็ยังบาดหูอยู่ดีคือความผิดปกติตรงนั้นมันมากเกินไปจนไอ้พวกนี้มันช่วยอะไรไม่ได้นะนานๆผมจะได้พูดเรื่องพวกนี้สักทีนะบอกด้วยความหวังดีนะให้ทำ3เสาหลักของคุณซอสแอมลำโพงเซตอัพ4เสาหลักแล้วกันเซตอัพให้มันดีก่อนเดี๋ยวให้ฟังอีกเพลงหนึ่งเพราะเดี๋ยวเราจะไปต่อยอดกันอีกนะไอ้เรื่องการจิ๊กซอตัวสุดท้ายสำหรับวิมอัลตร้ายังไม่หมดนะแต่เดี๋ยวอันนี้จะมาเป็นแบบเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะให้ฟังอีกเพลงหนึ่งพอดีอีกเพลงมันเพราะมากอยากให้ฟังเฉยๆนะอันนี้ยังใช้สายชุนยตะอยู่นะ
ไม่มีอะไรอยากให้ฟังเฉยๆอยากให้ฟังให้คุ้นเคยกับซิสเต็มตรงนี้หลังจากที่เราอัปเกรดสายไฟไปแล้วฟังให้มันคุ้นเคยนะฟังให้มันคุ้นเคยเดี๋ยวเราจะมีอะไรมาเล่นสนุกกันต่อนะคราวนี้เนี่ยเนื่องจากไอ้วิมอัลตร้าตัวเนี้ยมันเป็นสตรีมเมอร์อีกส่วนหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมใช้ของแบบตามมีตามเกิดสายแลนครับที่ท่านผู้ชมฟังมาทั้งหมดเนี่ยเดินมันพลุงพลังตรงนี้นิดหน่อยที่ท่านผู้ชมฟังมาตั้งแต่ต้นทั้งหมดนะครับผมใช้สายแลนนี่ใช้สายแลนตัวนี้เห็นไหมงอไปหน่อยสายแลนเส้นนี้อาจจะดูหน้าตาเหมือนธรรมดาใช่ไหมไอ้ลูกศรนี่ไม่มีอะไรลูกศรนี่ผมเขียนเองขี้เกียจมานั่งดูทิศทางมันสายแลนเส้นนี้เป็นสายแลนที่ผมเอามาใช้แทนเป็นสายแลนที่ผมเอามาใช้แทนสายแถบเหมือนกันสายแลนเส้นนี้ความยาว3เมตรผมซื้อมาเดี๋ยวดูก่อนลืมเป็นสายของยี่ห้อซูปรานะครับซูปราคนไหนขายอยู่นะคนไหนขายอยู่อันนี้ส่วนตัวนะนี่ส่วนตัวผมซื้อมาใช้ส่วนตัวนะซูปรารุ่น Cat 8ครับสายรุ่นนี้น่ะคือผมไม่เคยฟังมาก่อนผมซื้อแบบหลับตาซื้อนะครับแต่ว่าก็ศึกษาคือไม่ได้มั่วนะครับก็ศึกษาว่าในงบราคาไม่แพงนะครับผมเส้นนี้ 3,000 กว่าบาท3 เมตรความยาว3 เมตรคือผมคือก่อนหน้านี้หลังจากลองสายแลนอะไรเงี้ยผมก็ไปซื้อสายจีนสายอะไรเงี้ยนะที่ดูแล้วโง่เฮงดีนะครับเพื่อจะมาลองสตรีมเมอร์คราวนี้เนี่ยพอลองสายจีนสายที่แบบเป็นสายทางสายทางพวกฝั่งไอทีนะครับที่มียี่ห้อนะแล้วก็หน้าตาดูดีอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยผมลืมหยิบมาปะเนี่ยไม่ลืมผมก็คิดว่าเฮ้ยผมอยากจะหาสายแลนที่เป็นแบรนด์เครื่องเสียงราคาไม่แพงสักอันก็ส่องไปส่องมาก็ไปเจอซูปราอันนี้ซื้อเองนะอยากรู้ต้องลองไงนะครับผมเห็นพวกสายยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ซื้อมาทางผมเห็นเยอะของไทยหลายๆแบรนด์ที่ก็คงเอาสายนั้นนู่นนี่นั่นมาจูนมาปรับแล้วก็ผมก็ไม่ก็แล้วแต่เอาไปลองดูก่อนราคามันยังไม่น่าสนใจที่มาที่ไปมันยังไม่น่าสนใจผมก็เลยไปลองตัวนี้ซูปรานะรุ่น Cat 8ชื่อรุ่นตรงๆเลยมันเป็นสายแคตตากรี8นะครับไอ้แคตตากรี8ก็ไม่ได้มีมรรคผลเลยหรอกนะคือที่ผมอยากลองสายเส้นนี้คือ1มันมาจากแบรนด์เครื่องเสียงนะครับแล้วก็ราคามันไม่ได้โหดร้าย คือถามว่าราคาโหดร้ายผมซื้อได้ไหมได้สายฟูลูเทคนะแต่เส้นละ 18,000 พอผมแนะนำไปใครจะเล่นล่ะนะครับโดยเฉพาะคนที่จะซื้อมาใช้กันอย่างเงี้ยนะครับแนะนำสาย 18,000 ใครเขาจะเล่นนะบ้าพอดีนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยไปส่องอันนี้เก็บไว้ใช้ส่วนตัวนะว่ามันมีสายอะไรไหมที่มีหัวนอนปลายเท้าอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวความปลอดภัยหรอกแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยให้มีหัวนอนปลายเท้านะครับมีที่มาที่ไปมีแบรนด์แล้วก็เป็นแบรนด์เครื่องเสียงด้วยยิ่งดีใหญ่นะแล้วก็งบมันไม่ได้แพงมากเดี๋ยวให้ไปดูสายซูปราตัวนี้เป็นยังไงนะตัวนี้ไม่ได้ให้ฟังนะเพราะว่าไม่ได้มีความอยากจะนำเสนอตรงนั้นให้ดูชื่อรุ่นกันนะครับซูปราตัวนี้ชื่อรุ่นเลย Cat 8 SPT Patch ชื่อรุ่นแบบธรรมดาหัวก็ไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรนะสายเส้นนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอแพ็กเกจมาดูนะเป็นสาย made in Sweden เลยนะไอ้ยี่ห้อซูปราเขาทำสายเองคือทำสายทำอะไรทุกอย่างเองเพราะฉะนั้นต้นทุนเขาเลยต่ำเป็นบริษัทหนึ่งที่ทำสายในยุโรปนะที่ว่าทำเองกับทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาก็คีปต้นทุนไว้ได้เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจจริงให้ดูว่าซื้อมาเองจริงต้องให้ดูบินไหมเนี่ยนะ ล้อเล่นนะนี่ก่อนอื่นเลยมันทำในสวีเดนมีไหมมีบอกไว้ไหมเมื่อผมไปเจอที่ไหนบนแพ็กเกจจริงไม่รู้มีบอกหรือเปล่าเจนวิ่งแลบนะเจนวิ่งแลบเป็นคนทำซูปราเคเบิล Cat 8 Patch Cable นะ High Speed Ethernet with RJ45 คือโดยพื้นฐานนะสายตัวนี้ก็เป็นสายที่
คือเป็นสายตามมาตรฐานแคตตากรี8นะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีหรืออะไรเพราะเป็นสายแคท8ก็มันเป็นรุ่นใหม่เท่านั้นเอง มันเป็นรุ่นใหม่เนี่ยซูปราสวีเดนนะแบรนด์มีหัวนอนปลายเท้านะแล้วก็ราคาไม่โหดซื้อมาลองเพราะว่าอยากจะมีสายราคาไม่แพงแนะนำบ้างท่านเองนะครับใช่ไหมตรงนี้มันเขียนว่าอะไร Made in Sweden Made in Sweden Quality คงไม่ได้แบบเล่นคำหรอกนะ Made in Sweden นั่นแหละสายงานก็เรียบร้อยนะแต่ไม่ได้มีความแบบว้าวอะไรมากมายเนี่ยอย่างที่ให้เห็นขั้วก็ขั้วเล็กๆนะขั้วก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะเราไปดูสเปคเขาสิเขาพยายามจะบอกอะไรเราหรือเปล่าไม่ได้บอกอะไรบอกแต่ cross section ขนาดไม่ได้ตัวนำ 26 AWG ปกตินะสำหรับสายแคตตากรี8นะทีนี้คุณสมบัติของสายแคตตากรี8เนี่ยคือมันจะต้องมีชิลทุกตัวนำให้เขาให้ดูข้างในนะแล้วก็เขาจะบอกอะไรอีกไหม Key Feature นะครับสปีดบลัสสปีดคือสปีดแรงสปีดอันนี้ก็ตามมาตรฐานของสาย Cat 8ทั่วไปชิลดับเบิลเลเยอร์ชิลนู่นนี่นั่นกันสัญญาณรบกวนนี้ก็ปกติจิตเตอร์ฟรีเพอร์ฟอร์แมนซ์ฮาโลเจนฟรี PE แจ็คเก็ตก็คือใช้วัสดุไม่ลามไฟไม่มีสารฮาโลเจนดีต่อสิ่งแวดล้อมประมาณนี้สามารถใช้กับ Backbird Compatible กับ Cat 6 6ได้อันนี้มาตรฐานทั่วไปคือเป็นสายแลนคุณภาพดีเส้นหนึ่งนะครับนะ Proudly Craft in Sweden ผลิตในนี่เห็นไหมตัวเล็กเนาะผลิตรังสรรค์ด้วยความภาคภูมิใจในสวีเดนสายยี่ห้อนี้ส่วนใหญ่ทำในสวีเดนอยู่แล้วนะผ่านแคตตากรี8นู่นนี่นั่นก็ใครจะดูเพิ่มเติมก็ไปดูได้ในเว็บเขานะครับวันนี้ผมมาแนะนำอย่างนี้คือไม่อยากให้ใช้สายแถมนะคือเปลี่ยนสักนิดนึงนะเปลี่ยนสักนิดนึงก่อนอื่นคำแรกคือไม่อยากให้ใช้ Wi-Fi เสียบแลนเสียงดีกว่าถึงจะใช้สายถูกเสียบก็ดีกว่านะครับแล้วถ้าเสียบแล้วเนี่ยก็อย่าไปใช้สายถูกเลยอย่างน้อยเนี่ยลงทุนนิดนึงไอ้สายเส้นนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนถ้าคุณไม่ได้ซื้อ3เมตรนะซึ่งตอนที่ผมซื้อไอ้พวก2เมตรนึงมันหมดแล้วเนี่ยถ้าเดี๋ยวเขามีสต็อกใหม่เข้ามาเนี่ยโคไนท์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับถ้าเขามีสต็อกใหม่เข้ามาคุณอาจจะซื้อเมตรนึงมาลองก็ได้เมตรนึงก็อาจจะ1,000หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องจ่ายเยอะนะไม่ต้องจ่ายเยอะเอามาลองนะแล้วถ้าคนที่ดูมาถึงตอนเนี้ยหรือคนที่มาดูคลิปตัดแยกมาถึงตอนเนี้ยแล้วคุณกำลังคิดว่ามึงบ้าไปแล้วสายแลน0 กับ 1มันจะต่างกันได้ยังไงบ้าไปแล้วพวกคนเล่นเครื่องเสียงมันบ้าไปแล้วคุณอย่าเพิ่งว่าผมคุณต้องไปว่าเนี่ย135รีวิวผมว่ามีมากกว่า50รีวิวอย่างเช่นกันเนี้ยสายมีคุณภาพสูงมากการถ่ายทอดสัญญาณดีขึ้นมากทั้งภาพและเสียงคุณไปด่าคนพวกนี้ได้คุณไปแขวะคนพวกนี้อย่ามาแขวะผมใจบางแขวะผมบล็อกนะครับนะเพราะผมถือว่าคุณคุยคนละภาษากับผมนะครับคุณเนี่ยมีคนให้คุณไปแขวะอีก153รีวิวในนี้นะครับผมชี้ทางให้แล้วนะใครที่จะมาด่าว่าไอ้พวกเล่นเครื่องเสียงบ้าไปแล้วสายแลนมีผลได้ยังไงดิจิตอลก็คือดิจิตอลนี่มี135คนให้คุณไปว่านะไม่ใช่ผมแซวเล่นอย่างเงี้ยคนนี้บอกว่าส่งของรวดเร็วครับแพ็คของมาดีมากเช่นเคยตัวสายไม่ใหญ่ที่คิดแต่ดูดีมากครับงานประกอบสวยกว่าที่เสียงสะอาดขึ้นคุณไปด่าคนพวกนี้นะอย่ามาด่าผมนะเสียงที่ได้จากสายเส้นนี้คือเสียงเปิดโปร่งสะอาดของเดิมออกจากคุณฟังดีขึ้นกว่าสายเดิมตั้งแต่เปลี่ยนเลยครับสรุปชอบครับใครที่ใช้สายแถมหรือของมีคุณภาพอยู่แนะนำเลยครับใครจะแขวะเรื่องสายดิจิตอลมีผลคุณไปแขวะคนพวกนี้นะผมชี้ทางให้แล้วนะอย่ามาแขวะผมใจบางคุณแขวะผมบล็อกคุณทันทีนะครับนะเนี่ยคนนี้แพ็คดีมากครับเสียงดีมีความสงัดสดใสขึ้นมีใบเสร็จให้ด้วยแนะนำเลยครับของร้านนี้ดีครับคุณจะมองเขาเป็นหน้ามาหรือเปล่าแล้วแต่คุณนะคุณไปดูเอานะถ้าคุณจะแขวะนี่ผมหาทัวร์ผมหาทางที่จอดรถทัวร์แล้วอย่ามาลงที่ผมเพราะถ้าลงที่ผมมาแขวะว่าอะไรนะบ้าไปแล้วคนเล่นเสียงมึงหูเพี้ยนออดิโอฟูผมบล็อกทันทีนะถ้าคุณจะแขวะนี่มีเจ้าอื่นให้แขวะมีคนอื่นให้แขวะเยอะเลยนะครับผมบ้าไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวการใช้งานจริงเบื้องต้นบอกยากแต่รู้สึกว่าเสียงโอเค
อะไรแล้วแต่นะมีคนให้คุณไปแขวะอีกเยอะเลยนะ นะมีอะไรอีกล่ะมีอะไรอีกนี่คนที่บอกว่าให้ผลดีขึ้นกับสายทั่วไปด้วยราคานี้ทุกครั้งที่ต้องใช้ก็ซื้อเพิ่มทันทีนู่นนี่นั่นนะนี่ผมหาทัวร์ให้คุณแล้วผมหาที่จอดรถทัวร์ให้คุณแล้วนะมีอะไรกันนี่คนนี้หนักเลยถ้าทัวร์จะลงไปลงคนนี้นะคนเนี้ยเนี่ยทัวร์จะลงคนนี้แล้วนะรายละเอียดจากเพลงสตรีมมิ่งที่ไม่เคยได้ยินออกมาเพียบเลยครับถ้าทัวร์สายวิทย์ทัวร์สายวิทย์ทัวร์คนที่ไม่เชื่อเรื่องสายดิจิตอลจะไปลงที่นี่เยอะแยะเลยเนี่ยมีคนให้คุณลงเยอะแยะเลยนะผมมาหาที่จอดรถทัวร์แล้วอย่ามาลงที่ผมนะผมใจบางลงที่ผมบล็อกนะนี่คนนี้ท่อนแรกรู้เลย Dynamic Background นิ่งมากนะอย่ามาลงที่ผมแนะนำอย่างนี้แหละมันราคาประหยัดแค่นั้นแหละนะคุณพีพีวาไรตี้ว่าเป็นสายชิล SPT พวกดิจิตอลน้อยลดลงแน่นอนครับบิตมาเต็มกว่าบางคนเขาบอกว่าแลนเป็นแพ็กเกจส่งมาเป็นแพ็คต้นทางปลายทางต้องเหมือนกันเป๊ะอย่าลงที่ผมนะเมื่อกี้มีคนคนพวกนี้เขาบอกว่าเสียงมันดีขึ้นไปลงที่นี่นะครับมาลงที่ผมบล็อกนะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะหาจิ๊กซอตัวสุดท้ายสำหรับวิมอัลตร้าเนี่ยยกตัวอย่างวิมอัลตร้าเพราะมันอยู่กับผมนานจะซื้อเก็บไว้แล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวบอกไม่คืนแต่ตัวนี้ซื้อเก็บไว้จะได้ลองเล่นอะไรได้เยอะๆนะไปลงที่เนี่ยมีคนให้คุณลงเรื่องถ้าคุณจะถมถุยพวกออดิโอไฟล์ว่ามึงฟังสายดิจิตอลแล้วเสียงเปลี่ยนได้นะไปถมถุยคนพวกนี้ถมถุยที่ผมเตือนไว้ก่อนนะผมบล็อกนะผมขี้เกียจคุยคือที่บล็อกไม่ใช่หรอกขี้เกียจคุยขี้เกียจอธิบายพูดมาเยอะแล้วนะครับลองให้ฟังก็ไม่ฟังเดี๋ยวนะเสียบผิดเสียบถูกไว้รู้ไหนวะลองให้ฟังก็ไม่ฟังให้ไปลองฟังเองก็ไม่ฟังอธิบายก็ยังจะมีธงของตัวเองเพราะฉะนั้นเสียเวลาหลังๆผมเจอคนพวกนี้ผมบล็อกลูกเดียวเลยผมใช้วิธีบล็อกขี้เกียจคุยเสียเวลาชีวิตคราวนี้ถ้าคุณบอกว่าพี่เอ็มครับเนี่ยที่พี่เอ็มแนะนำมาเนี่ย 3,000 กว่าบาทเนี่ยก็ยังแพงเกินไปมีอะไรที่ย่อมเยาวกว่านี้มาแนะนำไหมมีไหนคุณเป็นคนดู AV Tech Guide แล้วผมมีคำตอบให้คุณเสมอมีครับมีถ้าคุณบอกว่าพี่ผมอยากลองเนี่ยแต่ซูปราเมื่อกี้ก็ยังแพงไปอยู่ดีนะนี่คือก่อนจะมาลองซูปราเนี่ยผมเคยลองสายแลนถูกๆนะเคยยับลงใน Facebook ก็ด้วยแต่ก็เก็บอมพนำไว้วันนี้จะมาบอกละท่านผู้ชมเห็นสายนี้ไหมครับนี่คือสาย Cat 8อีกอันหนึ่งที่คุณหาซื้อได้ในโลกออนไลน์ Lazada Shopee มีวันนี้ผมจะมาบอกแล้วสำหรับคนที่บอกว่าพี่บอกว่าอย่าให้ผมใช้สายแลนแถมไหนช่วยบอกมาสิไอ้เมื่อกี้ซูปราแพงไปมาตามมาอับดุลตามมามีสายถูกๆจะให้ลองอีกเส้นหนึ่งนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครดีกว่าใครนะมาบอกเฉยๆว่าสำหรับคนที่ยังใช้สายแถมอยู่ดึงสายแถมออกซะแล้วไปซื้อไอ้นี่มาใช้ก็ได้คุณอาจจะคิดว่าโอ้พี่เอ็มนี่คือสายถูกๆของพี่เหรอผมดูแล้วเหมือนสายแพงๆบางยี่ห้อเลยนะเนี่ยให้ดูยี่ห้อก่อนจะไปพาไปดูนู่นนี่นั่นสายนี้ตัวเนี้ยเป็นสายของยี่ห้อแอมคอมไม่เคยได้ยินแน่นอนไม่เคยได้ยินเขาอยู่ทางฝั่งพวก IT เป็นสายของจีนเป็นแบรนด์จีนยี่ห้อหนึ่ง Amcom High Speed LAN Cable Cat 8 SPT 40 Gigabit per second 200 MHz 4 pair อันนี้ตัวนำใหญ่เมื่อกี้สายซูปราอาจจะตัวนำคุณภาพดีแหละนะเบอร์26 AWG ใช่ไหมอันนี้เบอร์22 AWG ยิ่งเล็กสายยิ่งใหญ่ครั้งแรกที่ผมเห็นหน้าตามันดูดีไว้โง่เฮงมันดูดีไว้แล้วก็มีที่มาที่ไปมีหัวนอนปลายเท้าอาจจะไม่ใช่สายไม่เครื่องเสียงหรอกเนี่ยคุณเข้าไปในเว็บเขาเดี๋ยวนะ www อะไรวะ amcom.com นะ
มันเป็นสายนั่น .hk อ่ะน่าจะฮ่องกงจีนนะฮ่องกงจีนนั่นแหละหน้าตาธรรมดาข้างนอกเนี่ยหน้าตาธรรมดาดำๆสายแข็งมากนะอย่างกับลวดไม้แขวนเสื้อนะครับข้อเสียงมันคือสายแข็งแต่ข้อดีของมันคือราคามันถูกตอนนั้นผมซื้อนะ2 เมตรนะเนี่ยอันนี้คือความยาว2 เมตรเนี่ยเข้าหัวมาเรียบร้อยเลยนะ800 กว่าบาทน่าลองไหมล่ะแล้วดูพวกขั้วอะไรพวกนี้ครับไอ้ลูกศรนี่ก็เหมือนเช่นเคยเขียนเองนะเอาเปอร์มาเนนต์มาเขียนเองท่านผู้ชมเห็นขั้วแบบนี้ลองไปดูสิว่ามีสายอะไรที่ขายอยู่ที่ขั้วหน้าตาแบบนี้บ้างนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเอาสายแถมออกสักทีแล้วก็ไหนจะลองหาสายแลนสักเส้นหนึ่งมาเปลี่ยนเส้นนะครับเนี่ยผมแนะนำยี่ห้อเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปดูอะไรที่แพงกว่านี้คุณสตาร์ทจากตรงนี้นะส่วนถ้าคุณจะขยับจากนี้ไปให้คุณหาสายที่มียี่ห้อมีหัวนอนปลายเท้านะแต่ถ้าคุณจะสตาร์ทเนี่ยให้สตาร์ทจากตัวนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูเหตุผลว่าทำไมผมถึงแนะนำให้สตาร์ทจากตัวนี้มันมีอะไรแอมคอมเนี่ยดูดิเนี่ยดูธุรกิจของเขาเนี่ยธุรกิจของแอมคอมมันขายสายพวกที่เกี่ยวกับคอมมิวนิเคชันทั้งหมดนะครับก็ฐานการผลิตก็คงไชน่านะครับก็คงจีนเนี่ยออกซิเจนฟรีคอปเปอร์คอนดักเตอร์ตัวนำเป็น OFC ด้วยนะเนี่ยเขาขายสายสารพัดรูปแบบเลยนะเป็นโรงงานใหญ่ปัจจุบันเนี่ยล่าสุดที่ผมไปเช็คดูนะเนี่ยสายแคท8สีดำความยาว2 เมตรมันขึ้นราคาว่ะท่านผู้ชมขึ้นมาเท่าตัวตอนมาเปิดตัวในเมืองไทยใหม่ๆอยู่ที่ราคาอยู่ที่800ผมซื้อมา800จริงๆเนี่ยผมซื้อมาหลายเส้นด้วยนะ2 เมตร5 เมตรเนี่ยมันเดินในบ้านเนี่ยเดินบางทีระยะใกล้ๆนะเดินไปเข้าทีวีนะครับประหยัดดีแล้วก็อย่างน้อยมันได้แคท8นะให้ดูตัวนำเป็น OFC Copper นะเหมือนจะเป็นสายแกนเดี่ยวนะไม่น่าถึงแข็งเป็นสาย OFC ตัวนำเป็น OFC ขนาด22 AWG นะครับ Heavy Duty FMPE Insulation โน่นนี่นั่นมีชิลโน่นนี่นั่นนะครับเบรดชิลมีอะไรครบด้วยมันต้องมีครบไม่งั้นมันไม่ได้นี่ไม่งั้นมันไม่ได้มาตรฐาน Cat 8นะแล้วก็นี่ฉนวนตรงนี้เป็นเนี่ย low smoke free halogen ทุกวันนี้มันไม่ใช่เป็น PVC แบบว่าลามไฟแล้วพวกเนี้ยมันได้ผมได้มาตรฐานเนี่ยมันจะต้องวัสดุต้องไม่ลามไฟแล้วก็ต้องไม่มีสารฮาโลเจนอะไรพวกนี้นะเมื่อหลาย10 ปีก่อนแบรนด์ฮูพยายามจะโบเรื่องพวกนี้ขึ้นมามากว่าวัสดุที่เขาใช้มันฮาโลเจนฟรีแต่ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าพวกอุตสาหกรรมพวกนี้เขามองเรื่องของ sustainable เรื่องของ green หรือว่าความสิ่งแวดล้อมเนี่ยทุกวันนี้เทคโนโลยีพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ละไอฮาโลเจนฟรีนะแม้กระทั่งสายจีนราคาถูกๆแบบนี้นะครับนะก็คือแบรนด์นี้เขาก็ยังไม่ได้ขายมาในกลุ่มเครื่องเสียงเป็นหลักนะแต่พวกเครื่องเสียงไปเอามาใช้เองเหมือนกับเขาขายพวกทางฝั่งคอมมิวนิเคชันเนี่ยทางฝั่งพวกเน็ตเวิร์กเซิร์ฟเวอร์อะไรแนวนั้นนะครับนะเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้พูดถึงไฮไฟนะเขามาถึงเนี่ยพวกเนี่ยพวกเน็ตเวิร์กเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกเนี้ยคือมันสายมันหัวล็อกได้นู่นนี่นั่นใส่รองรับสายใหญ่ๆได้ไอหัวเป้งๆแบบเนี้ยอย่างไอหัวซูเปอร์เมื่อกี้มันไอหัวมันรับสายใหญ่ๆไม่ได้ไงพอตัวนำใหญ่ๆมันต้องเปลี่ยนหัวเป็นแบบเนี้ยหัวเป็นแบบเนี้ยนะผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันเรียกแบบเนี้ยหัวแบบเนี้ยนะครับข้างในก็เป็นแคลมเหมือนกันนะคือใช้วิธีบีบงับสายเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะให้ดูเฉยๆนี่เขาก็อ้างว่าเขาใช้เน็ตเวิร์กมิเตอร์ของฟลุกราคาโหดๆซึ่งก็ถ้าอุตสาหกรรมใหญ่ขนาดนี้ก็ควรจะมีนะครับให้ดูประมาณนี้คุ้นหูคุ้นตากันบ้างไหมสายหน้าตาแบบนี้นะมันแนะนำกันเฉยๆว่าสำหรับคนที่อยากจะลองนะครับอยากจะลองเนี่ยไปลองดูเนี่ยสายเงี้ยถูกจะแย่แล้วนะถูกกว่านี้ก็ไม่แนะนำแล้วล่ะถูกกว่านี้ก็เป็นสายธรรมดาแล้วล่ะนะครับ มีอะไรจะให้ลองอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกคือผมเคยเชื่อว่าไอ้พวกวัสดุรองใต้เครื่องที่บอกสลายเรโซแนนซ์โน่นนี่นั่นนะระหว่างนี้โมไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวจะลองอะไรผมเคยเชื่อว่าพวกวัสดุสลายเรโซแนนซ์อะไรพวกนี้ที่อยู่ใต้เครื่องทิปโทผมเคยเชื่อว่า
มันจะมีผลกับเครื่องที่มีการเคลื่อนที่หรือมีการหมุนคือพูดง่ายว่าแต่ก่อนอ่ะผมเชื่อว่าไอ้พวกเครื่องไอ้พวกอุปกรณ์รองใต้เครื่องสลายเรโซแนนซ์บลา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 อะไรต่างๆหรือว่าทับข้างบนเพื่อสลายแรงสั่นสะเทือนอะไรเงี้ยผมเคยคิดว่ามันจะมีผลกับเฉพาะเมื่อหลายปีก่อนเนาะผมเคยคิดว่ามันจะมีผลกับเฉพาะพวกเครื่องเล่นซีดีเทิร์นเทเบิลนะพวกที่มันต้องมีการสั่นสะเทือนอะนะมีการหมุนอะไรเท่านั้นนะแต่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเช่นกันผมไปเจอว่าแม้กระทั่งเครื่องที่มันนิ่งๆอะคือเหมือนเราเห็นมันไม่ได้มีการหมุนการอะไรเงี้ยมันก็มีผลเช่นกันท่านผู้ชมปรีแอมอะปรีแอมง่ายๆนี่แหละแบบปรีแอมที่แบบทรานซิสเตอร์หรืออะไรเงี้ยที่มันไม่มีอะไรเลยอะมันเครื่องเวลามันทำงานมันก็ไม่ได้สั่นไม่ได้อะไรอะมันก็มีผลมันไม่ใช่มีผลกับเฉพาะแต่พวกพวกเครื่องที่มีการหมุนการอะไรเท่านั้นนะก็เช่นกันคือพอเราเจอประสบการณ์แบบนี้พอผมมาเจอเจ้าเนี้ยวิมอัลตร้าตัวเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันยังมีอีกเวนึงที่เราจะพยายามขุนในตัววิมอัลตร้าของเราขึ้นมาแม้ว่ามันจะเป็นเนี่ยคือจริงๆแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะแม้ว่าเราจะเห็นมันไม่ได้ขยับอะไรอะแต่จริงๆอะข้างในอะมันมีการคือแต่ก่อนผมเคยเชื่ออีกว่านะว่าจะต้องเป็นชุดที่เปิดออกลำโพงเท่านั้นเพราะว่าแรงกระทำจากลำโพงอะคลื่นของลำโพงอะมันจะทำมาให้เครื่องสั่นโอเคแต่ก่อนผมเคยเชื่อว่าอะไรวะมันต้องเป็นชุดเครื่องเสียงที่เปิดออกลำโพงเสียงจากลำโพงอะโอเคที่ปรีแอมอะไรพวกเนี้ยเราลองทิปโทลองอะไรพวกเนี้ยแล้วมันมีผลนะเป็นเพราะว่าโอเคตัวมันอะไม่สั่นแต่เสียงจากลำโพงอะทำให้ตัวมันสั่นหรือว่าเครื่องหลอดเครื่องหลอดผมคิดว่ามันจะมีผลกับพวกเครื่องหลอดเท่านั้นทรานซิสเตอร์ไม่มีผลหรอกนะแล้วลำโพงเปิดเข้ามาเครื่องพวกนี้มันสั่นไงเราลองอะไรมันถึงมีผลแต่พอเราลองเล่นเครื่องเสียงไปเจอเครื่องเสียงเยอะๆปุ๊บเนี่ยชุดหูฟังก็มีผลเนี่ยที่เราฟังกันอยู่เนี่ยไม่ได้มีลำโพงอะไรเปิดออกข้างนอกนะเนี่ยวางมันนิ่งๆแบบนี้แหละเปิดหูฟังแบบนี้มาลองดูว่าอุปกรณ์ที่ลองสลายเรโซแนนซ์ใต้เครื่องนะผมจะไม่บอกมันคืออะไรยังไงแต่อันเนี้ยเรียกว่าเปิดโลกให้ท่านผู้ชมได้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 อย่ามองข้ามอะไรไปเลยทุกอย่างที่เขาว่ากันทุกอย่างที่เขาพูดกันมีเหตุมีผลมีที่มาที่ไปแล้วก็วันนี้ผมจะมาลองให้ท่านผู้ชมได้ยินกับหูของตัวเองส่วนท่านผู้ชมจะจ่ายแค่ไหนแล้วแต่นะหรือจะ DIY ก้อนไม้อะไรขึ้นมาเองก็ได้จะจ่ายแค่ไหนจะวางข้างใต้จะทับข้างบนแล้วแต่ผมไม่ได้บอกว่าจะต้องซื้อเท่านั้นเท่านี้แต่อยากให้เปิดใจเฉยๆนะวันนี้ก็เลยเอาอะไรมาลองเล่นสนุกกันขอส่องดูตำแหน่งได้ยังโอเคคือถ้าผู้ชมจะลองใต้เครื่องนี้ก็ได้หรือจะไปซื้อชั้นวางอะไรเงี้ยแล้วแต่เลยมันมีหลากหลายรูปแบบให้เราลองแต่ว่าวันนี้ที่จะมาลองคืออย่ามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดไปเองว่ามันไม่มีผลแต่จริงๆแล้วมันมีผลนะนี่คือเป้าหมายที่จะบอกในวันนี้เท่านั้นเอง
พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะตกใจไปกันใหญ่ครับก็เนี่ยแหละจะมาบอกแค่นี้ว่าจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายน่ะบางทีอ่ะมันอยู่ที่มุมมองของเรานะครับจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายจริงๆบางทีมันไม่ได้อยู่ที่อะไรเลยอยู่ที่มุมมองเราว่าเราเปิดเราเนี่ยใจของเราเนี่ยเราเปิดใจพอหรือเปล่าเราเปิดใจมากพอหรือเปล่านะผมไม่ได้บอกว่าท่านผู้ชมจะต้องลงทุนกับไอ้นี่หรือลงทุนกับไอ้นั่นต้องซื้อไอ้นี่เท่านั้นไอ้นั่นเท่านั้นผมโอเพนมากๆแต่วันเนี้ยผมมาลองให้ท่านผู้ชมได้มีประสบการณ์เฉยๆว่าเวลาเล่นเครื่องเสียงเนี่ยนะอะไรที่เราจะให้ความสำคัญบ้างหนึ่งเส้นเลือดใหญ่ไฟเลี้ยงที่สำคัญที่สุดคือมันรับไฟมาจากไหนตรงนั้นน่ะคือเส้นเลือดใหญ่จำไว้นะสายไฟ AC คือไฟเข้าถ้าเป็นภาคใหญ่ไฟคือไฟที่เข้าเครื่องเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่สุดเพราะฉะนั้นเป็นอีกอันนึงที่คุณควรไม่ควรมองข้ามนะส่วนคุณจะเอาแค่ไหนก็เรื่องของคุณนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ connection ไม่ว่าจะเป็นอนาล็อกเป็นดิจิตอลคุณมองข้ามไม่ได้เลยสักอย่างนะคุณมองข้ามไม่ได้เลยสักอย่างแล้วถ้าคุณมีโอกาสนะได้ลองเล่นกับพวกอุปกรณ์สลายเรโซแนนซ์ให้คุณเปิดใจนะเปลี่ยนความคิดสมัยว่าอุปกรณ์สลายเรโซแนนซ์มันจะได้ผลดีกับอุปกรณ์ที่มันมีอาการสั่นมีอาการเคลื่อนไหวเท่านั้นคือมีทฤษฎีที่พยายามอธิบายว่าเวลาเครื่องเสียงมันทำงานหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันทำงานหรือหม้อแปลงตัวเล็กๆตัวเก็บประจุตัวเล็กๆหรือทรานซิสเตอร์เวลามันทำงานในวงจรอ่ะมันจะเกิดอาการสั่นเบาๆไม่รู้เมคเซนส์หรือเปล่านะสั่นเบาๆอ่ะอะไรก็ตามอ่ะ อาจจะฟังดูตลกนะอย่างภาคจ่ายไฟสวิตชิ่งมันจะมีหม้อแปลงตัวเล็กใช่ไหมพวกนี้มันจะเกิดอาการสั่นเบาคือถ้าเราทำให้มันนิ่งขึ้นได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนโทนหรือว่าเราไปเปลี่ยนความถี่ธรรมชาติของมันได้นะครับ natural frequency resonance มันก็จะอาจจะเปลี่ยนโทนเสียงของเครื่องได้บางทีอาจจะได้อย่างเสียอย่างบางทีอาจจะได้มาทุกอย่างไปลองเล่นดูนะไปลองเล่นดูไปลองเล่นดูเล่นได้สารพัดแบบเนี่ยอย่างคุณฟอร์มดาวอบอกว่าผมใช้ยางลบลองสเตมเมอร์เห็นไหมไม่มีผิดไม่มีถูกอย่างเงี้ยผมให้ท่านผู้ชมไปลองได้มันไม่เกี่ยวกับไฟไม่เกี่ยวกับความปลอดภัยไปลองเลยจะเอาก้อนไม้อะไรเดี๋ยวถ้าแถวบ้านมีอะไรแปลอิฐมอนมาลองดูลองดูสนุกนะลองดูสนุกแล้วถ้ามีโอกาสก็ลองเปิดใจเล่นอะไรพวกนี้ดูนะครับประมาณนี้นะมันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายในซิสเต็มของคุณก็ได้นะวันนี้ฝากไว้แค่นี้แหละยาวละนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนมาให้เปิดใจเฉยๆคือผมมาเปิดใจตัวเองมาละ ผมเปิดใจตัวเองมาแล้วคราวนี้ก็มานำเสนอมาป้ายยาเฉย
ฝากไว้อีกทีนึงนะอุปกรณ์เสริมทุกชนิดไม่สามารถแก้ปัญหาหลักๆของ4เสาหลักได้นะครับซอสการแมทชิ่งของซอสแอมพลิฟายเออร์ลำโพงแล้วก็เซตอัพต้องถูกต้องก่อนนะครับถ้าคุณใช้หูฟังก็จะตัดเสาที่4ไปได้นะเซตอัพไม่ค่อยมีเสียบให้ถูกต้องต่อให้ถูกเซตเกณฑ์ให้ถูกเท่านั้นพอAccessory ไม่มี Accessory ไหนที่ช่วยแก้ปัญหาหลักของทั้ง4เสาหลักได้นะครับคุณจะต้องทำให้มันดีก่อนแล้วค่อยมาเล่นนะฝากไว้เท่านี้นะครับที่อยากจะบอกวันนี้นะ